ถ้าเกิดว่าสมมุติอยากจะให้มันเติบโตเนี่ยรัฐควรจะทำอะไรหรือว่ามันมี regulation model แบบไหนบ้างคุณบอสช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะในส่วนของการกำกับดูแลและการส่งเสริมสนับสนุนวงการ e-sport คือแน่นอนครับคือเมื่อวงการ e-sport เนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างที่คุณตุลได้กล่าวถึงไว้มีตัวเลขสูงนะครับในแง่รายได้ revenue ต่างๆก็ทำนองเดียวกับอุตสาหกรรมอื่นที่เพิ่งตั้งมาแรกๆเนี่ยปัญหาทางกฎหมายมันก็จะที่มีลักษณะเฉพาะขององค์การ e-sport เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาเป็นเงาตามตัวครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณตุลได้ฝากคอนเซิร์นไว้เลยก็คือควบคุมให้คนที่เป็น operatorต้องไม่เบี้ยวเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ตามคือ regulation เนี่ยมันต้องมีเป้าหมายเพื่อการแบบให้อุตสาหกรรมมันเติบโตให้มันไปได้อย่างราบรื่นเป็นธรรมกับ stakeholder ทุกฝ่ายนะครับผมจริงๆสิ่งที่ร่างกฎหมายนี้ยังอาจจะไม่ได้พูดชัดแล้วก็ไม่ได้อยู่ในร่างนี้โดยตรงครับก็คือส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนของวิดีโอเกมอุตสาหกรรมก็คือการสนับสนุนเนี่ยมันมีได้หลายทางครับก็คือมีทั้งแบบทางตรงและทางอ้อมนะทางตรงก็คือเราจัดตั้งเป็นกองทุนของ e-sport ขึ้นมาเลยภายใต้กฎหมายนี้เป็นต้นเพื่อที่จะเข้ามาดูแลทั้งในแง่มุมของการแบบพัฒนาตัวอย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานของการที่จะทำให้ e-sport มันไปทั่วโลกได้อย่างเช่นอย่างที่คุณตุลได้พูดถึงเรื่องแบบการลาเซนซี่กันในระหว่างประเทศกันอย่างเงี้ยการแข่งของเรามันก็ผู้เข้าแข่งขันที่อยู่ในทีมที่อยู่ในประเทศไทยมันอาจจะเสียเปรียบก็อาจจะต้องแบบไปดูว่าจะขยายโครงข่ายได้ไหมเพื่อที่ช่วยเหลือให้ตัวทีมอีสปอร์ตของไทยเนี่ยมันไปได้หรือการสนับสนุนในแง่ข้อมูลเชิงสถิติต่างๆว่าผู้เล่นเกมผู้เล่นอีสปอร์ตที่เข้าร่วมในการแข่งอีสปอร์ตนั้นมียังไงบ้างอะไรเงี้ยครับทำเซอร์เวย์ทุกๆปีโดยรัฐเป็นคน subsidize เพราะว่าพวกข้อมูลพวกนี้มันจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับทางวงการเนี่ยมันเดินไปได้ในการตัดสินใจว่าจะเข้ามาทำธุรกิจในไทยไหมอะไรอย่างนี้เป็นการช่วยกันนี้ได้นะครับหรือการสนับสนุนช่วยทำให้พอความโปร่งใสมันอาจจะช่วยทำให้ผู้บริโภคหรือยูเซอร์ทราบสถานการณ์ได้ดีขึ้นหรือเพลเยอร์เข้าใจสถานการณ์ของวงการได้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าข้อมูลพวกนี้ปกติมันจะอยู่ในมือของฝั่งที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจมากกว่าเนาะถูกต้องเลยครับผมเช่นการพิจารณาแบบเป็นแบบ e-sport organizer เนี่ยในไทยเนี่ยซึ่งเขาก็ต้องเสียค่า publisher fee ให้กับทาง publisher อยู่แล้วเนี่ยก็รัฐเอามาช่วยตรงนี้ได้ไหมช่วยในการช่วยกัน subsidize ตัวค่าฟรีตรงนี้เพราะมันก็ไม่ได้ราคาถูกนะฮะตรงนี้เพราะว่ามันเป็น IP ของทาง publisher เขาการช่วยลดหย่อนภาษียกเว้นการออกใบอนุญาตบางประเภทอะไรเงี้ยที่มันช่วยในการทำธุรกิจของเขาให้เป็น facilitate มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นวิธีการสนับสนุนอีกแบบหนึ่งที่รัฐอาจจะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตัวร่างกฎหมายเนี่ยอาจจะพิจารณาใส่เข้าไปเพราะว่ามันจะเป็นมุมกำกับเป็นหลักอยู่ซึ่งอันนั้นก็สำคัญครับแต่ว่าในมุมที่ส่งเสริมเนี่ยมันก็ต้องเดินไปด้วยกันให้วงการ e-sport วงการวิดีโอเกมในประเทศไทยอะฮะมันเดินไปอย่างเหมาะสมไม่เอียงไปด้านที่จะกำกับอย่างเดียวจนธุรกิจมันโตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆนะครับในมุมที่เอกชนจะดำเนินการนะครับในส่วนที่ถ้าเป็นพูดถึงประเด็นของการเบี้ยวเงินกันหรือว่าการแบบความไม่เป็นธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับ stakeholder ที่อาจจะมีอำนาจต่อรองด้อยกว่าแบบในมุมในตัวธุรกิจเนี่ยคือมันมีวิธีในการที่จะคุ้มครองที่รัฐที่อาจจะพิจารณาว่าจะคุ้มครองยังไงก็มีอยู่ในส่วนเอกชนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือโดยหลักเนี่ยครับพวก publisher ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มีวิดีโอเกมที่เขาเล่นกันทั่วโลกแบบเต็มที่อย่างเงี้ยแล้วเขาตั้งลีกเองเขาอยากตั้งลีกเองเขาจะไม่มีคนกลางที่เป็นแบบตัว operator ที่เป็นแบบ e-sport organizer เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะทำสัญญากับตัวทีมโดยตรงก็คือทีมก็ต้องเล่นแต่เกมเขาอยู่ในทัวร์นาเมนต์เขาอย่างเดียวห้ามไปเล่นเกมอื่นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยฮะทีเนี้ยมันจะมาตรงเนี้ยครับตรงที่แบบมาตรฐานในการเข้าแข่งขันอะไรต่างๆคุณสมบัติของนักกีฬาที่จะต้องเข้าแข่งขันแล้วก็การแบบ compensation remedy ต่างๆให้กับตัวนักกีฬาเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพวกเป็น publisher ใหญ่เขาจะชอบ enforce ผ่านเจ้าของทีมเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายค่าแบบ salary แบบ minimum salary ให้กับตัวนักกีฬาที่เขาแข่งในทัวร์นาเมนต์ของเกมของ publisher คนนั้นเนี่ย publisher ก็จะแบบมีการ enforce สิทธิ์ตามสัญญาแล้วแบบ revenue คุณลดลง revenue จาก broadcast มันจะได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็คือคำถามเนี่ยคือในเมื่อตอนนี้กฎหมายมันยังไม่มีมันต้องดูแบบในมุมของสัญญาเป็นหลักนะฮะคือต้องตกลงกันเลยแบบในแง่มุมว่าแบบให้ชัดเจนนะว่าตัว publisher เนี่ยเขาต้องการที่จะคุ้มครองในแง่แบบ IP ของเขา
ชื่อเสียงของ IP เขา Goodwill ต่างๆของเขาเนี่ยเขาคงไม่อยากให้มีสแกนโดลที่เกิดขึ้นมีการเบี้ยวการจ่ายของเกมนี้เขาก็ต้องแบบเขาก็ต้องวางมาตรการทางสัญญากับตัวไม่ว่าจะเป็นกับตัวทีมกับตัวevent organizer ที่แบบจะไปเบี้ยวเขาอย่างเงี้ยก็อันนี้ขึ้นอยู่กับ publisher นะฮะที่เขาจะอาจจะใช้ enforce สิทธิ์ทำหน้าที่เป็น regulator อย่างที่คุณตุลบอกครับในเมื่อตอนนี้มันยังแบบไม่มีกฎหมายคือจริงอย่างนี้แสดงว่ามันก็จริงๆมันโยงกลับไปที่ทั้งคุณตุลทั้งอาจารย์ปวีพูดอยู่เหมือนกันนะว่าอันนี้คือคอน sumer เนี่ยมีคล้ายๆว่าเป็นคนที่มีอำนาจในการต่อรองพอสมควรอำนาจหรือว่าอะไรคือเป็นคนที่แคร์ที่ publisher แคร์ถูกไหมคะที่ตอนอาจารย์ที่คุณตุลพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าจริงๆแล้วภาพลักษณ์ที่มีต่อวิวเวอร์เพราะว่าสุดท้ายเขาก็คือหาเงินหาโฆษณาจากวิวเวอร์เนี่ยแหละคือเกมหรือว่า e-sport ใดๆจะเฟื่องฟูได้มันก็คือต้องมีคนดูแล้วการที่ภาพลักษณ์ที่มันจะปรากฏต่อคนดูเนี่ยมันก็มีผลพอสมควรในแง่นี้ก็กลายเป็นว่าตัวคอน sumer เนี่ยมีเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกันที่จะช่วยกดดันให้เกิด fair competition ให้เกิดการปฏิบัติที่ดีกับผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มันก็กลับไปอีกว่าคอน sumer จริงๆมันก็เป็นแฟนของนักกีฬา e-sportพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะรวมไปถึงว่าประเด็นที่อาจารย์ปวีพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าการที่มันมีเรื่อง IP มันมีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาอยู่เนี่ยแล้วตัว publisher เขาถือสิทธิ์ตรงนี้อยู่เนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถบังคับหลายๆอย่างคือ regulate หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นได้ซึ่งอาจจะกลายเป็นว่าในอนาคตเนี่ยถ้ารัฐต่างๆอาจจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวเนาะคือหลายๆประเทศมองว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันแฟร์หรือมันไม่แฟร์แล้วมันอาจจะไม่ได้สามารถจัดการได้ด้วย market ด้วยกันเองเนี่ยรัฐก็อาจจะมีช่องให้รัฐเข้ามาเล่นลองใส่แว่นเป็น regulator ที่แบบกำลังคิด policy ซิว่าเหมาะสมยังไงกับวงการในการที่จะกำกับนะฮะเป้าหมายคือการกำกับดูแลคือเพื่อต้องการให้มันแฟร์กับทุกฝ่ายมากที่สุดให้มันราบรื่นนะครับไม่เกิดปัญหาขึ้นมาต้องการควบคุมในทุกส่วนทีเนี้ยการกำกับดูแลเนี่ยเขาในวงการ e-sport เนี่ยเท่าที่ผมศึกษาและทราบมานะครับเนี่ยก็คือจะดู4ส่วนก็คือดูการจัดแข่งขันกีฬา e-sport อันหนึ่งตัวนักกีฬา e-sport อีกส่วนหนึ่งตัวทีม e-sport สโมสร e-sport สมาคม e-sport นะครับอีกส่วนหนึ่งตัววิดีโอเกมที่ใช้ในการแข่งขันอีกส่วนหนึ่งคือ4ส่วนหลักที่รัฐต้องคิดว่าเวลาจะ regulate เราจะ regulate 4สิ่งเนี้ยอย่างไร approach ในการ regulation จะเป็นยังไงทีนี้เท่าที่ผมแบบลองดูนะครับลองคิดขึ้นมาเนี่ยที่มันจะเหมาะสมนะคือโมเดลสกีมของการ regulation มันก็จะหลักๆมันจะแบ่งเป็น3อย่างก็คือไม่กำกับ1ใช่ไหมฮะ2คือกำกับแบบซอฟต์ก็คือกำกับแบบให้ตัว business ไปแบบไปจดแจ้งฝ่ายเดียวแล้วก็จบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ3คือแบบขออนุญาตก่อนเลยคุณไปขอใบอนุญาตมันมาก่อนขอกันเป็นปีๆถึงจะได้นะครับทีนี้ในส่วนของสมมติว่าเอาเป็นโมเดลแรกครับสกีมแรกไม่กำกับดูแลปล่อยให้เอกชนดำเนินธุรกิจไปอย่างเสรีซึ่งประเทศไทยตอนนี้ลักษณะจะคล้ายๆกันอย่างนี้ครับพูดถึงในมุมของวงการ e-sport การจัดแข่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่ต้องไปขออนุญาตรัฐตามกฎหมายเฉพาะของ e-sport ซึ่งมันไม่มีมันก็ไปขอแค่แบบอาจจะเครื่องขยายเสียงอะไรอันนั้นก็เป็นแบบทั่วไปใช่ไหมครับผมทีเนี้ยวงการ e-sport เนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันว่าโอเคถ้าแบบมันไม่เลกูเลตเนี่ยรัฐต้องมามองว่าเราจะ4อย่างที่เมื่อกี้พูดไปครับอะไรมันจะมาหย่อนลงไปในส่วนของการไม่กำกับได้บ้างอย่างเช่นนักกีฬา e-sport เนี่ยต้องไปกำกับเขาไหมเขาต้องให้เขามาขึ้นทะเบียนเสียค่าใบอนุญาตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจำเป็นหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ขนาดนั้นก็ได้คือมันอาจจะไม่เหมือนกับกรณีกีฬาอาชีพอื่นๆที่อาจจะการซ้อมที่ลักษณะฟิสิกอลที่มันอาจจะหนักหน่วงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ส่วนสมมติอันที่2การกำกับแบบซอฟต์จดแจ้งฝ่ายเดียวรัฐก็อาจจะออกแบบได้อีกแจ้งแบบบังคับก็คือถ้าไม่แจ้งไม่จดทะเบียนเนี่ยมีโทษนะหรือแจ้งแบบสมัครใจก็ได้ถ้าแจ้งแล้วทำตามเงื่อนไขอย่างเช่นจัดการแข่งอย่างสมูทไม่มีการโกงไม่มีการล้มกีฬาไม่มีการแมตช์ฟิกซิ่งไม่มีการโกงอะไรการแกมเบลิงอะไรกันในนั้นได้สิทธิพิเศษไปก็คือได้แบบการสนับสนุน subsidize จากรัฐเป็นการ encourage พวก stakeholder ต่างๆเนี่ยครับเข้ามาสู่ในระบบกำกับดูแลของรัฐได้ซึ่งการแจ้งมันก็จะมีหลายรูปแบบคือจะแจ้ง1ครั้งแล้วก็ไปจัดแข่งกี่ครั้งก็ได้เลยอย่างนี้แบบหนึ่งอันนี้อาจจะดีในมุมของแบบพวกแบบ publisher ใหญ่ๆหรือแบบพวกตัว e-sport organizer ใหญ่ๆเพราะว่าเขาแจ้งครั้งเดียวแล้วเขาก็ดำเนินการแข่งได้ในปีถัดไปได้เลยตามขอบเขตนะฮะหรือการแจ้งเป็นคราวๆก็ได้คือจะจัดแข่งครั้งหนึ่งก็แจ้งคราวหนึ่ง
ตัวโมเดลนี้มันก็จะดีสำหรับพวกผู้จัดหน้าใหม่ซึ่งอาจจะแบบแค่ไปแจ้งแล้วก็จัดได้แล้วอะไรเงี้ยคือให้รัฐได้รับรู้ให้รัฐได้ acknowledge ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรรัฐจะได้เข้าไปดูได้อย่างเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นแบบโมเดลที่2เนี่ยฮะโมเดลที่3ก็คือแบบขออนุญาตจากรัฐเลยเนี่ยก็คือถ้าไม่อนุญาตเนี่ยห้ามทำไม่งั้นผิดกฎหมายซึ่งอันนี้ดูจากร่างกฎหมายเนี่ยทิศทางดูจะไปทางนั้นหรือเปล่าก็ยังน่าคิดนะฮะน่ากังวลว่าถ้าเกิดเขาจะไปถึงขนาดแบบเป็น hard regulation อย่างเงี้ยมันจะทำให้วงการเนี่ยมันโอ้โหยากขึ้นไปอีก